ขอต้อนรับเข้าสู่ Recap ที่ทำพดาว EP 5 ที่สุดจันครับเริ่มที่ EP นี้เป็นอย่างไรบ้างคะคุณโจ้ค่ะเราชอบมากกว่าที่คิดเลยเรารู้สึกว่า EP นี้จริงๆแล้วแทบไม่มีอะไรเลยนะเป็น Slice of Life ทั่วไปเลยซึ่งนี่ชอบงานแบบนี้จริง EP เนี้ยทำให้เรานึกถึงเกลเคจริงๆมันก็ไม่ได้มีพัฒนาการอะไรมากมายนอกจากเห็นคนจีบกันไปจีบกันมาโอเคฉากที่แบบเห็นว่าตัวละครมันเผยความรู้สึกผ่านเพื่อนทั้งสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีแซมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องพ่อเลี้ยงขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปสู่พล็อตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งที่เราดูที่ธรรมดาเราต้องการความสบายใจซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้จาก EP นี้เราดูแล้วเราสบายใจไปกับวิวทิวทัศน์เราดูแล้วเราสบายใจไปกับตัวละครคุยกันอย่าง EP นี้เนี่ยบทสนทนาของตัวละครมันไปเรื่องเพศละเฮ้ยเราดีใจมากเลยที่ได้ยินเทียนบอกตัวเองว่าเป็นเกย์ถึงแม้แล้วว่าเราจะยังไม่แน่ใจว่าเรารู้จักเทียนดีแค่ไหนว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นอะไรวะเขาเพิ่งมาเป็นเกย์จากการเจอหัวหน้าเหรออย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยเรายังไม่รู้คำตอบตรงนี้แล้วก็งานพี่ออฟมักจะแทรกเมสเซจเรื่อง LGBT อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เห็นเป็นความแบบพยายามว่าไม่ใช่เรื่องปกติไม่ใช่ผิดปกติมันเป็นเรื่องแบบธรรมดาทั่วไปแค่ดูหนังฟังเพลงที่คาแรคเตอร์เพื่อนของผู้ชายพูดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้จาก EP นี้คือความสบายใจแล้วเราก็รู้สึกว่าEP นี้ขยับขึ้นมาเป็น EP ที่เราชอบมากเช่นกันค่ะมีประโยคนึงที่เป็นประโยคเด็ดในเทรลเลอร์ตัวแรกที่บอกว่าที่มึงชอบเขามึงรักเพราะแบบสมองไม่ใช่หัวใจตอนดูเทรลเลอร์ตอนนั้นมันดูซีเรียสมากเลยที่โค้ดเนี่ยปรากฏว่าการมาถึงของโค้ดนี้ใน EP เนี้ยเฮ้ยมันดูตลกอ่ะมันดูเหมือนแบบบทสนทนาระหว่างเพื่อนแต่ก็นั่นแหละเหมือนพี่โจรู้สึกว่า EP นี้ไม่ค่อยมีอะไรแต่ชอบมากแบบว่าอิ่มเอ็มใจพูดสิพูดมึงจะพูดอะไรผมก็ไม่รู้แบบทุกคนก็อึ้งกันมาอยู่เนี้ยตัดเป็นหนังได้ตอนหนึ่งสแตนด์อะโลนได้เลยนะไม่ต้องรู้แบ็คกราวด์ก่อนหน้านี้ไม่ดูแค่เนี้ยก็เป็นแบบหนังที่ชุ่มชื่นหัวใจแล้วแบบเอาไปใช้ชีวิตต่อได้เราว่าทุกคนกำลังลืมครูตอนต้นนะที่แบบเรื่องรถเรื่องการก่อนการขับรถกอไก่อะกอไก่อะชอยกอไก่ของเราก็เป็นชอยที่ยังทำให้อักขระอ่วนไม่สบายใจอยู่แล้วก็จริงๆตุนก็มาเปิดว่าเฮ้ยมึงบอกความจริงเขาเถอะเรื่องความฝันอะไรเงี้ยซึ่งถ้าตัดซีนกุ๊กกิ๊กออกไปอะมันก็เป็นความกักขระอ่วนใจคือเปิดอีพีมาก็ไม่พอแบบอาจจะเป็นพูดพอฉันต้องเจอดราม่ายิ่งใหญ่เลยหรือวันนี้เป็นท่าแบบท่าหลอกของพี่เขาถ้างั้นแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าแบบนี่แล้ว EP นี้มันไม่ตอบโจทย์ตอนเปิดมาหรือเปล่าก็อาจจะใช่แต่มันมีแค่2ซีนมันมีแค่2ซีนที่พูดถึงเรื่องนี้ไงก็เขาให้เวลาตัวละครเขาต้องคิดอยู่นึกออกนึกออกแต่เราคิดว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องเต้นรักเหมือนกันนะมันเป็นเรื่องของความคุมเครือกับอวดเหมือนกันเราจะพูดไม่พูดจะเปิดจะพูดไม่พูดจะเปิดแต่ก็คือนิทานทันดา EP 5ตอนคุมเครือกับอวดอะไรอย่างเงี้ยเครือฟ้าสอบเครือฟ้าพูดสิพูดคือเราคิดว่าเขาต้องมีความออกแบบมาประมาณนึงนะให้มันแบบคือจากชอยกอไก่แล้วก็เอาความรู้สึกแบบนั้นมาใช้กับเต้นเรื่องรักไปด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้น่าสนใจในมุมมองของพี่เฟรนว่าพอถึงซีนหน้าบ้านนี่หรอวะจะพูดไม่พูดแต่มันไม่ใช่บริบทเรื่องหัวใจนั้นแต่เป็นเรื่องแบบความรู้สึกแต่เป็นความอึดอัดเหมือนกันซึ่งชอบซีนนั้นมากซีนอึดอัดดีนะไม่ใช่บริบทหัวใจนามธรรมหัวใจรูปธรรมแต่ถ้าพี่หนุ่มเป็นจังหวะคว่ำปากใส่เทียนหลายทีมากแล้วแบบคว่ำมากไม่ใช่แค่พี่หนุ่มนะนี่ด้วยตักลีลาคือแบบเรารู้สึกว่าทุกคำพูดของเทียนมันประดิษฐ์มันรู้ว่ามันต้องการอะไรมันเป็นเด็กเมืองแรกๆคนนึงกลับมาได้อีกแล้วเหมือนมึงหมั่นไส้น้องมาหลาย EP แล้วอะทุกคำพูดของเทียนนะนี่จะบอกนี่จะพูดแบบคือนั่งดูไปทั้งหมดเนี่ยคำนี้ทั้งนั้นเลยที่รู้จักมาคืออีนี่หมดเลยก็คือที่ด่านะก็ไม่ได้ด่าไม่ด่าก็คือด่าอีนี่ไม่คือรู้เลยแบบคือนั่งดูแล้วก็รู้เนี่ยประโยคเพื่อนกูเนี่ยต้องไม่ใครคือมันคนเดียวเท่านั้นที่จะมาพูดอะไรแบบนี้กันหยอดอย่างนี้กันเลยคือเนี่ยรู้จักมันมากพอจริงๆก็เลยแบบเนี่ยนี่คือมันเราเคยไปเรียนเขียนบทกับนางมาครั้งนึงนางก็จะมีอย่างเงี้ยมีสอนเขียนบทอะไรต่างแล้วอยู่ดีวันนึงเราก็แบบอยากไปเรียนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จบการแสดงมานะเราก็ไปนั่งเรียนกับมันอะไรเงี้ยเราก็ได้รู้อีกมุมนึงคือมันไปสอนเรื่องการเขียนซีรีส์คือมันไม่ได้เป็นเขียนเนาะเราก็เลยซีรีส์มันต้องเปิดนี่เป็นอย่างนี้แล้วมันก็เรารู้เลยว่าสิ่งที่ทุกคนเล่าอ่ะมันไม่พลาดอะไรหรอกมันแปะโพสต์อิทไปหมดทุกอย่างนะว่ามันจะเล่าอะไร EP
นี้มันจะเล่าแค่ไหนเส้นพจน์อิทสีนี้อาจจะเป็นเรื่องนี้แต่มันเล่านิดๆเดี๋ยวมันไปหยอดทุกอัน อันนี้มันเป็นอย่างนี้เราเชื่อว่าเพื่อนคนนี้ไม่มีพลาดแน่นอน เพียงแต่เราสำหรับเรา EP เนี้ยเราชอบมากชอบในความธรรมดาเหมือนที่โจ้บอกเลยแต่มันนำพาไปแบบยิ้มแบบเรารู้สึกว่าฉากในมุ้งอ่ะมันจงใจโอเคมันจงใจเพื่อสร้างมาเพื่อแต่อันเนี้ยไม่มีอะไรจงใจเลยแต่มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วสิ่งที่ชอบมากคือครั้งเนี้ยเพิ่งเห็นเลยว่าอีสองตัวเนี้ยเขารับส่งกันมากและน้องมิกอ่ะมึงเล่นละเอียดอะไรขนาดนั้นต้องใช้คำว่าละเอียดแบบเป็นการแสดงครั้งแรกจริงไม่อยากเชื่อเลยคือแบบละเอียดฟังรับส่งเอ๊ะเป๊ะเฮ้ยเกินไปนี่เป็นสิ่งที่แบบว่าฉันอยากจะดีเฟนต์มากเลยฉันเอาผมไปประกันเวลาฉันบางทีก็อ่านเจอใน Twitter แบบนักแสดงเล่นไม่ดีกูขออันนี้ไม่ได้เข้าข้างมึงด้วยในฐานะผู้กำกับกูดูงานแล้วกูรู้สึกว่าทุกคนเล่นดีทุกคนเล่นดีอาจจะทุกฉากอาจจะไม่ได้แบบถึงเกณฑ์เต็มร้อย ดีเท่ากันเต็มร้อยแต่พูดได้แน่ๆว่าไม่ได้เล่นเหี้ยไม่ได้เล่นแข่งคือเรารู้สึกว่าโดยเฉพาะมิกให้การแสดงที่เซอร์ไพรส์เราตลอดหรือน้องทุกคนเราพูดจริงๆนะไว้เรารู้สึกว่าเราเห็นไว้เป็นธรรมชาติมากๆเราไว้ดูเป็นเด็กเมืองเด็กเมืองที่ร้อยแต่มานะใช่มาจริงๆมันไม่มีตัวละครที่เรารู้สึกว่ามันโดดไม่มีความประดักประเดิดเกิดขึ้นเลยใช่น้องหมออย่างเงี้ยน้ำมนต์มีเสน่ห์มากๆในเรื่องนี้อีกครั้งที่เราพูดทุก EP น้ำมนต์เขาไม่ใช่ของมึงใช่น้ำมนต์มีเสน่ห์มากแล้วแชมป์เนี่ยคือเรารู้จักพี่ออฟจริงๆพี่ออฟนางจะไม่ได้เป็นคนที่ถนัดฉากตลกด้วยแต่เรารู้สึกว่าพอเธอเจอนักแสดงที่ deliver ให้ได้มุกไปกินข้าวมันเป็นมุกคีเช่มากเลยแต่พอมันเจอนักแสดงที่ลงล็อกอ่ะมันก็เวิร์กเป็นคนตลกใช่เป็นคนตลกไม่ใช่เป็นจังหวะ extend กันนะพี่เหมือนแบบ2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งขำว่ะพอครั้งที่ 5 มามันเลยแบบปักถูกลงล็อกดีเรายืนยันอีกครั้งว่าเราเชื่อในเคมีความเป็นเพื่อนกันความเป็นเพื่อนกันวันนี้ดีไปหมดเลยวันนี้ดีไปหมดเลย EP นี้สำหรับเราแซง EP 3จริงดีไปหมดเลยแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยพุ่มกับเนี่ยคนเขียนบอกเขาหยอดให้เห็นเลยว่ามันได้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนตอนเปิดที่มันเปิดเล่า3 ซีเควนต์อันนี้ที่มันเล่าตัดสลับไปสลับมาจริงๆก็น่ะถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็มึงก็เล่าให้จบพาร์ทนึงมึงก็เล่าจบพาร์ทนึงก็ได้แต่นี่เขาก็สอดแทรกให้ดูว่าตัดไปตัดมาทำให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือสิ่งที่เชื่อมบทใช่วงเล่าใช่ไหมใช่นั่นคือสิ่งที่เนี่ยเรารู้ว่าเขาตั้งใจทำเราชอบอันนี้มากเราชอบฉากนี้มากจริงวงเล่าคู่ขนานจริงแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เห็นความคอนทราสต์แบบหลายๆอย่างของ2 วงเลยคืออย่างวงผู้ชายและวงผู้หญิงไม่แต่วงทัศนคติแบบชาวบ้านกับวงทัศนคติแบบคนเมืองอย่างนั้นป่ะใช่ด้วยหลายๆอย่างแล้วพอแยกแบบพอนึกภาพว่าพอพี่แยกแบบนี้ปุ๊บวงคนเมืองคือวงน้องมีในเมืองไหวก็อยู่ในเมืองคุยเรื่องนึงคุยเรื่องเพศต่างๆคือขาดที่อีกวงหนึ่งไม่ดีไฟอะไรเลยเห็นปะคุยเรื่องความรักเฉยๆคุยเรื่องความรักเฉยแต่เขาคุยเรื่องเดียวกันใช่คุยเรื่องเดียวกันเขาไม่มีอีกวงหนึ่งไม่ได้มีคำว่าเกย์อะไรเลยใช่ดีแบบไม่ต้องดีไฟอะไรทั้งที่วงนั้นเขามีความเกี่ยวกับหนึ่งพอฝันด้วยนะว่าใช่คุณจะเป็นอีกคนนี้ที่ทำเหมือนพอฝันแต่ว่าไม่ดีเฟนว่าแบบนั่นคือผู้หญิงนี่คือผู้ชายใช่นั่นก็คือคนอีกคนนึงแค่นั้นเองอันนี้มันคือวงธรรมชาติแบบแล้วก็ชอบที่ช้อยในการตัดสินใจที่จะเลือกให้ครูเทียนพูดว่าเป็นเกย์นึกออกปะซึ่งหลายครั้งเราก็รู้อยู่ว่าซีรีส์วายมักจะถูกแอคแท็กเรื่องว่าไม่ยอมดีไฟฉันเป็นผู้ชายคนเดียวแต่ฉันรักแก orientation เพศสภาพของตัวละครซึ่งอันนี้เขาก็ระบุตัวเองแล้วนะว่า GAY กับเรื่องที่วงเล่าเราชอบมันเป็นฉากเซอร์วิสจิ้นที่พวกเรากรีดกันโดยที่ตัวละครไม่ได้เจอกันด้วยนะใช่ซึ่งมันเจ๋งมากนะในขณะที่บอกว่าในมุ้งคือตัวละครมันส่งพลังถึงกันใช่ป่ะแต่เนี่ยคือตัวละครไม่อยู่ด้วยกันแต่เรานั่งบิดม้วนจิกกันหรือแบบฟินกับสิ่งที่ตัวละครกำลังพูดถึงอีกคนนึงอยู่ซึ่งมันดีมากๆแล้วมันยาวมากด้วยมันใช่บทฉากนั้นคือ5 หน้าใช่พี่และสิ่งหนึ่งที่อยากชมมากๆเลยคือสำหรับ EP เนี้ยน้องชอบบทพูดของทุกตัวละครมันธรรมชาติคือมันธรรมชาติแล้วเหมือนการเรียบเรียงคำพูดที่แบบคนเขาพูดกันจริงๆมันไม่ได้แบบเป็นประโยคประดิษฐ์หรืออะไรเลยแล้วแบบแล้วมันให้ความหมายครบถ้วนมันให้สิ่งที่ต้องการจะสื่อครบถ้วนเลยซึ่งนี่คือสิ่งที่อยากชมมากว่าตอนนี้เขียนบทดีจริงมีตอนที่มาเฟิร์สรีดดิ้งกันบอกน้องๆคือ
ช่วยอ่านไปถึงบท5 หน้านี้เลยได้ไหมคือเป็นบทที่เฝ้ารอที่จะดูการแสดงของพวกมันเพราะว่ามันยากมากในการแบบที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกแบบนี้พอรู้ว่ามันทำงานกับสิ่งที่ทุกคนรู้สึกแบบนี้ก็ดีใจที่เราซีเรียสกับมันมากว่าแบบมันจะออกมาได้ยังไงวะที่มันจะอยู่ตรงไหนถึงจะเหมาะอะไรอย่างเงี้ย เราเข้าใจเพราะมันเป็นสองวงที่ถ่ายแยกกัน แล้วมันต้องเมิร์กันในจังหวะอารมณ์ที่เท่ากัน มันคือมาแมททีหลัง เขียนแยก แมทตอนตัด วิธี มันยากนะ เอาจริง ๆ วิธีทำงานคือเขียนวงนี้เสร็จแล้วก็ข้ามไปเขียนวงนี้แบบเขียนแบบตัดต่อไว้ เขียนแบบตัดต่อ ต้องเป็นอย่างนั้น เขียนแบบตัดต่อไว้อยู่แล้ว เพื่อ เขียนแบบตัดต่อเพื่อให้เกิดซีนนี้เพราะฉะนั้นซีนเนี้ยจริง ๆ แล้วถ้าเอามาแล้วจริงๆวิธีเขียนจริงๆคือเขียนแบบตัดต่อแต่ว่ามันมีตัดต่อในช่วงที่ไม่ต้องหยิบมาใช้ในนี้ด้วยนะหมายความว่าจริง ๆ มันต้องมีบทสนทนาก่อนหน้านี้เพื่อให้มาเจอตรงที่ว่ากูไม่ได้หงุดหงิดก็ต้องเขียนไว้ก่อนว่ามันจะพูดอะไรที่จะมาเจอตรงนี้ แต่พอจริง ๆ ก็จะไม่ใช่นะ ให้เล่นก่อนไปแล้วค่อยตัด ใช่เพื่อให้มันรู้ว่ามันหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็จะเขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาชิปตรงนี้ออกนี้ออกเอามาต่อกันก็เลยแบบมันแอบเครียดตอนแต่ว่ารู้ว่าอยากให้มันทำงานกับทุกคนแบบนี้แหละก็เลยแบบมาออกมา5 หน้าแล้วไหนอ่านให้ฟังหน่อยสิแล้วแบบเดี๋ยวซีนนี้ออกมึงเฝ้ารอนะมึงดูนะมึงดูกันนะอะไรอย่างเงี้ยพี่มันมีแล้ว ยากเมื่อกี้ที่เราฟังคือคุณนพนัท เดี๋ยวเรา ใช่ไม่นพนัทต่อไปเราจะเรียนเชิญคุณนพเนตรนพเนตรคือคนที่ไม่เป็นแบบชาวบ้านนพเนตรชาวบ้านเหรอน พเนตรเป็นไงบ้างครั้งแรกเป็นคนดูทีเดียวไม่ได้ว่ะ ชอบมา ชอบป่ะคุณนุรภา ไปนมนภาอีกแล้ว เหี้ยเหรอ ไปนมนภาไปนมนภา ชอบแต่ก็อย่างที่บอกนี่ชอบซีนตัวละครที่มันไม่มีไดอะล็อกแต่มันต้องอยู่ในฉากมันคือทั้งการเอาตัวรอดของมันเองหรือว่ามันรู้สึกอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนชาเลนจ์ตัวมันนะว่าแบบรู้สึกอะไรวะมันรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยชอบซีน ดีจริงอันนี้วันนี้ดีจริง ชอบซีน ซีนส่งเข้าบ้านก็ไม่รับโซ่ จริง แล้วพวกซีนส่งเข้าบ้านอะไรเงี้ยตัดมาคัดนพนัทต่อน พนัทกันกับที่นพนัท ความยากของมันคือมันต้องทำให้จังหวะมันซิงก์กันและอารมณ์มันต้องซิงก์กันด้วยเว้ยเมื่อออกป่ะต้อง1 2 3หันมาเจอกันมองกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปตัดใช้ ยากเหมือนกันแต่เรื่องนี้ที่เราไม่ชื่นชมกันไปได้นะคะซีนขับรถ CG เนียนมากไม่พี่ปกติเจอแล้วจะไม่เจอแบบนี้ซิงขับรถหรืออะไรต่างๆผมว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ EP นี้ที่ผมรู้สึกสบายใจเพราะผมเจอวิวเยอะดีว่ะความสีรถอะไรอย่างเงี้ยความสีเขียวแล้วผมรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่นั่นจริงๆอะไรมันสบายตาใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันเกิดความรู้สึกเดียวกับตอนที่ผมรู้สึกดูตอนโลซีซั่นอ่ะที่เรารู้สึกว่าโลซีซั่นจริงๆอ่ะไม่ได้มีพล็อตอะไรใหญ่มากเลยมันก็คือนางเอกกับพระเอกไปพบรักกันแต่ข่าวว่าผมดูแล้วผมจำได้ผมสบายใจอ่ะผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นอะไรมากกว่านั้นแต่มันดูแล้วแบบมันดีมากเลยเรายิ้มเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการณตอนนั้นณตอนนี้อะไรอย่างนั้นโลเคชั่นก็เป็นอีกโลเคชั่นหนึ่งที่เราต้องไปสืบกระกองเพราะว่าเขาถ่ายที่ไหนปรากฏว่าถ่ายที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาอะไรเงี้ยโลเคชั่นก็บอกว่าพี่อย่าหาทำเลยอันนั้นลำบากพี่แบบมากกว่านี้อีกก็เลยบอกว่าดีแล้วที่ทำเราอยากถามพี่ออฟเรื่องที่ว่าอันนี้เราเอาฟีดแบ็กที่เราอ่านเขาบอกว่านิทานบรรดาเชยพอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าก็มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเราเพราะรู้สึกว่าด้วยพล็อตของนิทานบรรดาแล้วอ่ะมันคือพล็อตคลาสสิกทั่วไปอยู่แล้วเว้ยมันคือการหยิบพล็อตคลาสสิกคุณหนูจากในเมืองใหญ่ที่เข้าไปเรียนรู้ในชนบทซึ่งเป็นพล็อตคลาสสิกแบบหนังฝรั่งก็คือผู้หญิงคนนึงที่อยู่ดีๆเปิ่นๆก็เข้าไปอยู่แล้วค่อยเรียนรู้ความธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องการแค่เนี้ยเราพูดจริงๆต่อให้สมมติว่านี่เราไม่ได้มาจากนิยายเราไม่รู้ว่านิยายเป็นยังไงนะแต่เรารู้ว่ามันจะให้อะไรเราไม่ได้คาดหวังมาก่อนนั้นว่าให้มันสืบสวนสอบสวนหรือจะแบบต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าก็โอเคขอแค่เนี้ยขอแค่เราต้องการคือซีรีส์วายที่ทำให้เราดูแล้วเราสบายใจและไม่ได้ทำร้ายคนอื่นเราเลยไม่ได้แคร์กับความจะเชยไม่เชยของมันทุกคนเราอยากถามทุกคนยังไงถ้าจะมองประเด็นนี้เราจะตอบว่าอะไรวะเราเลือกเรื่องนี้มาด้วยโครงสร้างของเรื่องรักแล้วว่าโครงสร้างของเรื่องรักหรือโรแมนติกหรือเลิฟสตอรี่มันไม่ได้มีแบบมากมายไปกว่านี้หรอกไม่ว่ารักแบบไหนในโลกเราว่าสุดท้ายถ้าจะมองเรื่องรักว่ามันคือโครงสร้างคล้ายๆกันนะมันคือคน2 คนมาตกหลุมรักกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหตุผลอะไรต่างๆนะถ้าจะมองว่ามันเชย
เราต้องยอมรับว่ามันเชยแต่ในความเชยนั้นอ่ะเราจะทำยังไงให้มันสนุกอ่ะแค่นั้นเองเราจะทำยังไงให้ความเชยนั้นมันเล่าแล้วคนอินและเชื่อตามที่ตัวละครมันรู้สึกกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสไตล์ของผู้กำกับเว้ยทุกคนก็ไม่ได้จะชอบแบบอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคือมันก็แล้วแต่เทสคนเราทำงานฉูดฉาดบางคนก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างงานเพราะเราก็รู้สึกว่าแบบว่าถ้าถามเรานะเราก็คิดว่าไอพอดพอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพอดคลาสสิกที่กูดูละครอย่างที่บอกวิมานเมฆลาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแนวนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้อะไรเลยก็หน้าหนังหน้าซีรีส์มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วคือถ้าบอกว่าเป็นซีรีส์ BL ซีรีส์ Y ที่เล่าเรื่องพีเรียดมันก็ต้องเป็นพีเรียดป่าววะนี่คือมันเล่าเรื่องในป่าแล้วเรื่องแบบตัวละครเป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นเวนี้ป่าววะมันจะไปเล่าแบบถ้ามันทันสมัยฉูดฉาดยังไงตัดสลับไปมานี่ก็ตัดสลับเยอะแล้วนะอาจจะต้องลงไปอีกว่าเชยในประเด็นไหนวะจะได้ตอบถูกเชยในการเล่าเรื่องหรือเปล่าเชยในพอร์ตหรือเชยโหถ้าเชยในการเล่าเรื่องอ่ะนี่สุดชีวิตแล้วนะอันนี้คู่คนไม่ดีเป็นเลยที่จะคิดยังไงให้เรื่องรักธรรมดาแต่มันเล่าแล้วคนดูต้องเจอตรงนู้นเจอตรงนี้แล้วยิ้มแบบนี้ไม่อันนี้สุดชีวิตเลยถามขึ้นมาไม่ได้เพราะพยายามแต่ดีก็จะเอาฟีดแบ็กมาเอาพูดจริงฉันดูอ่ะฉันก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ฉันเดาได้เป็นแก๊ปมันคือลงล็อกของพล็อตคลาสสิกอย่างนี้ทุกอย่างแต่ก็นี่คือประเภทหนึ่งอ่ะซึ่งเราก็ว่ามันแล้วแต่คนดูอ่ะคือถ้าพูดถึงความคลาสสิกอันเนี้ยเห็นด้วยเลยเอลิเมนต์ต่างๆที่เราคุยกันเนาะมุกบ้านผีปอบหรือมุกกินข้าววันเนี้ย EP เนี้ยแต่ทุกอย่างถูกเล่าเรื่องด้วยท่าใหม่อ่ะพี่สำหรับหนูเลยรู้สึกว่ามันมือหวานต่อให้มันจะดูคลาสสิกแล้วเราเดาได้แต่ลูกเล่นมันเยอะอันนี้นิดนึงที่อยากพูดที่รู้สึกว่าบางอันที่ต้องใส่มาอันนี้เรารู้กำหนดเวลาแล้วมันคือละคร 20:30 นละคร 20:30 นมันคือละครที่เรทมันคือคนดูแมสเพราะฉะนั้นเราเองเสี่ยงเหมือนกันที่โยนอะไรที่มันผิดจากขนบของความเท่ของความอะไรลงไปแต่รู้สึกว่ามัน 20:30 นอ่ะก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองดูว่าก็เทสดูว่ามันทำงานกับคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็ดีบ้านผีปอบคุณถึงบ้านไม่บ้านผีปอบหรือกินข้าวกินไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยเราว่ามันอย่างที่โจบอกอะเราต้องการให้คนดูเรื่องนี้มันครบรสเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าลองฟังซาวสกอร์ใน1 EP อะเราจะได้ยินทุกเสียงเราจะได้ยินเสียงสืบสวนเราจะได้ยินเสียงลุ้นเราจะได้ยินเสียงมุกตลกเราจะได้ยินเสียงรักอะไรอย่างเงี้ยครับจะจบทุกอันถ้าอันนี้เป็นสิ่งวิธีคิดที่วางไว้ก็คือใน1 EP อ่ะจะต้องได้ยินซาวพวกเนี้ยให้ครบให้หมดเผลอๆจริงถ้านำทำใน1เบรกได้ก็ควรจะทำด้วยซ้ำคือในฐานะที่ทำซับให้ React เนาะเราต้องใส่หูฟังเพราะต้องลงซับใช่ปะเราพบว่าเฮ้ยสกอร์แม่งทุก EP ไม่เหมือนกันเลยสกอร์ดีมากสกอร์แบบเขาต้องยอมรับว่าพอดู React แล้วเราฟังเสียงเพื่อนด้วยเราฟังเสียงทีวีด้วยอะไรเงี้ยมันไม่ได้แยกส่วนประสาทดีขนาดนั้นแต่พอฟังผ่านหูฟังแล้วตั้งใจฟังเฮ้ยสกอร์ดีเลยแล้วมันมีหินมาแต่ละอันเฮ้ยสกอร์ดีอันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่เอิร์ธคนตัดต่อด้วยครับก็จะคือเขาเป็นคนแบบทำงานแบบใช้จิตวิญญาณเท่าเราอะเป็นคนตัดโดยไม่ดูสคริปต์เป็นคนตัดโดยดูฟุตทั้งหมดแล้วช่วยเราเรียงใหม่อีกทีนึงว่ามันควรจะต้องอย่างแบบกลับใจคนตัดก็กลับใจในการได้คนตัดคนนี้มาจริงๆทำงานกับพี่เอิร์ธตัดให้เราตั้งแต่เกลเคมันใช่เกลมันคือคนที่พูดภาษาเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่เอิร์ธเดียวกันเอาก็จริงพี่เอิร์ธคนตัดคืออีกหนึ่งผู้กำกับเขาพูดกับคนสุดท้ายจริงเขาคือคนเล่าเรื่องคนสุดท้ายแล้วมีอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนในบทแล้วเขาตัดให้ดูใหม่ไหมมีเหมือนกันเขาก็จะตัดมาว่าเขาตัดแล้วเล่าแบบนี้แล้วเราก็จะมาดูดาบหนึ่งว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่หรอกพี่อันนี้ตอนผมเขียนบทอะผมรู้สึกจังหวะมันควรเป็นแบบนี้หรือแม้กระทั่งซาวสกอร์บางอันที่รู้สึกว่าซีนเนี้ยอารมณ์ไม่ดราม่าขนาดนั้นพี่ผมขออันนี้ได้ไหมพี่ลองใส่มาให้ดูเราก็นั่งดูด้วยกันวันนี้ก็นั่งดูด้วยกันว่าพี่รู้สึกไงอันไหนทำงานกว่าคือต้องไปนั่งแบบคุยกันอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยอันนี้ทำงานไหมพี่ได้แล้วก็จะเอาคนนอกที่ไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยไปนั่งดู1 คนแล้วก็จะคอยสังเกตว่าใช่บอกว่าที่เราหยอดไปตรงนี้อะไรเงี้ยเทสก่อนดูถึง EP เนี้ยเราพบว่าพี่ออฟกล้าเล่นมุก2 แง่ 2 งามหลายอันตั้งแต่ตอนบ้านผีปอบจะเอาไฟส่องเป้าแล้วแบบไม่ดูจริงหรอแล้วเลยหุ้ยกล้าเล่น EP นี้มีทั้งกินกล้วยปอกกล้วยเล่นว้าวไม่คิดไม่ได้เลยนะแล้วก็ย้ำแล้วคือมันก็มีความแต่ใจคือกล้าเล่นเนอะอะไรเงี้ยตอนแรกบอกว่าให้ตัวละครเขาไม่ได้คิดแต่เนี้ย
ว่าเขาคิด ตัดไปที่เรื่องว่าวของพี่หนุ่มที่พูดเมื่อกี้เห็นด้วยว่าการเล่นแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคีย์เวิร์ดว่าว่าวอ่ะแล้วส่งไปสู่ซีนใหญ่ช่วงท้ายอ่ะ วาเลนวาวจริง ยิ่งใหญ่มากที่แบบฟีลแบบกว้างๆนี่หรอป่ะแล้วก็แบบดนตรีใหญ่ๆแล้วก็ค่อยใส่ความโป้งลงมาตอนท้ายแล้วรู้สึกว่าเอาไป มันนำไปสู่ นำไปสู่ชอบสับนี้จังเลยมันนำไปสู่ ซึ่งนี่คือแบบครึ่ง ครึ่งทางนะอันนี้ครึ่งทางแล้ว ครึ่งซีซั่นแล้วนะ เล่นว่าวอ่ะ การถ่าย เครียดเลยอ่ะ ตอน แบบ ถ่ายแล้ว ทุกซีนมันถูกฟิกว่าวันนี้ต้องถ่ายอันนี้วันนี้ ไม่ ต้อง เสร็ ถ่าย จ อันนี้ใช่ปะแล้วก็คือแบบพอขึ้นไปถ่ายแล้วก็เอาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะจะถ่ายไปครึ่งทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยตกมึงเล่นไปเลยมึงทำท่าเล่นทำทุกอย่างให้มันนี่เองแก้ปัญหาเอาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบใช้ตัดเอาทุกคนเข้าใจมากแล้วซีนที่มิกล้มลงไปนั่นก็คือแบบถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวฝนก็จะตกละเอาเทคนั้นแล้วล้มไปก็คือหินอยู่ข้างหลังมันก็ปังแล้วเพิ่งมาบอกเราก็บอกโอ้ยพี่ออฟหินข้างหลังอะไรเงี้ยก็สปิริตชื่นชมน้องทุกคนในซีนนั้นอะไรเงี้ยดี ครับผม จริงๆก็ชมนั่นแหละอย่างที่บอกว่าฉากใดๆฉากตัดสลับวงเล่าอะไรเงี้ยเราว่ามันเวิร์กมากก็ดีแล้วที่ตัดแบบนี้ช่วยให้เห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนที่อันเนี้ยที่พูดตอนที่ดูว่าแบบนักแสดงมันเล่นเนาะพอมันไม่มีเทคนิคอ่ะ ใช่ มันจะไม่ได้แบกเอาภาพจำอะไรเข้าไป เพราะนั้นน้องมันจะต้องเปิดผัสสะประสาทสัมผัสทั้งหมดว่าอยู่ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น อะไรยังไง ฟังรับส่งคิดฟังรับส่งคิดไปตามบทอ่ะ มันไม่ขนาดนั้นวะ มันก็เลยต้องเป็น เขา แบบ เป็นสั นั้ ต น วแพทย์ เนี่ย ป่ะ เล่นเลยค่ะ ไม่งั้นมัน แล้วเพลินมาก ไม่งั้นมันจะมีแพทเทิร์นบางอย่าง ใช่ ถ้าใครที่แบบไม่มากพอแต่เนี้ยมันไม่มีแพทเทิร์นอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวิธีการหันวิธีการฟังอะไรเงี้ยคือถ้ามองในเชิงแบบ acting มันไม่ได้คมในแบบละครนะแต่ว่ามันจะจริง จังหวะความธรรมชาติ ดูจริง มันจะ สุด จริง ท้ายมันคือการแคปเจอร์ของการถ่าย แล้วสองคนนี้เป็นนักแสดงที่มีน้ำในตาดีมาก คือแบบอีซีนส่งบ้านอ่ะคือแบบโอ้ทำไมน้ำได้ตาทั้งคู่คือแบบโอ้ น้ำในตาดี แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหน้าแบบมีแป้งก็จะแบบมึงไปวิ่งให้หน้ามันมาเขาฉากที่ชอบให้ตัวละครมันหน้ามันไม่ขาวไม่เรียบ ที่ถูกต้อง อยู่บนดอยอย่างเงี้ย มันคือหน้าตาที่ถูกต้อง หน้าสดของสองคนนี้มันใส เราชอบให้มันแบบ นึกออกปะ บางวันแบบไม่แต่งหน้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย บางที่สุด สุดท้ายก็ไปแต่งแล้วนี่ไงก็ใครไปขโมยกระเป๋าเครื่องสำอางไปเก็บหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละจะใช้วิธีประมาณนี้อย่างเงี้ยแล้วก็เข้าสู่ช่วงชี้ เข้าเองเข้าท่าเกี่ยวกับเข้าท่าเอง วันนี้มีคนเขาตั้งใจมาชี้คุณ ตั้งแต่คนน่ะเขาพูดมาตั้งแต่เปิดเลยนะว่าวันนี้เขาตั้งใจมากเพราะฉะนั้นเราให้เขาพูดก่อนเลย เอาเลย เมื่อกี้ที่บอกว่าเอาจะมาชี้ไม่ใช่เหรอแล้วกูรู้เทวงควางมากว่า ไอ้หลัก มันมีช่วงชี้แบบว่าไร้สาระของเราเนาะเราอยากรู้ว่าเขาเตรียมตัวลงมาจะนอนค้างข้างล่างเหรอเขาไม่เปลี่ยนชุดเลย ไม่เตรียมตัวสิเลยไม่เปลี่ยนไง เขาไม่เต็มตัวเขากลับมาจะกลับเลย ใช่ แต่ว่าเพื่อน แล้วตุน แค่เพื่อนมาแต่ แล้ว เพื่อน ตุนมากระทันหัน ใช่ไหม ใช่ ตุนตัวกระเป๋ามาไง ถ้าเกิดมองตามหลักความจริงแบบเสื้อผ้าก็ไม่เปลี่ยนเหม็นนอนแก้ผ้านอนเหรอ พี่ชุดใส่คนใส่ชุดเดิมได้นี่ ไม่แต่ว่าตอนนอนน่ะ ไม่ ก็ใส่ชุดเดิม ถ้าคิดแบบนั้นก็ยิ่งถูกเลยไงว่าไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าหรอเพราะมันไม่เตรียมตัวลงมาก็เลยไม่เปลี่ยนไง เธอเราคือคนหนึ่งที่ถ้าไม่อาบน้ำเราก็ใส่ชุดนี้นอนได้เลย ใช่ เราใส่ชุดนี้นอนได้เลย แปลว่าสิ่ง แล้ว ที่ เรา เขา ว่า คิดก็ถูกนะแบบ ใช่เรา เขาไม่เตรียมตัวลงมาเหรอใช่เขาไม่เตรียมตัวเขาเลยต้องใส่ชุดเดิม เราเป็นคนสวยที่สกปรก เธอมีปมฝังใจอะไรกับการถูกทำร้ายร่างกายหน้าห้องน้ำหรือไม่กูเห็นทุกเรื่อง เคยโดนเพื่อนลุมตบในห้องน้ำอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ ในทูเกตก็แบบมีการแบบมีบทบางอย่างที่อยู่หน้าห้องน้ำเหมือนกัน มันก็เป็นเรื่องแค่การวางบทในแต่ละ EP มันมีเรื่องอะไรให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ ไม่เกี่ยวกับห้องน้ำ ไม่เกี่ยวกับห้องน้ำ แก้ข่าว แต่คิดว่าถ้าเป็นตามสูตรแล้วไปดักที่ห้องน้ำซึ่งถูกต้องแล้ว ใช่ ไม่ถ้าห้องน้ำน่าจะเป็นอย่างอื่นคนเดียว อันนี้คือวิ่งไกลแต่ไม่ล้มเลยนะคือ เออ หัวใจวายแล้ววิ่งไกลมาก เอ ไม่ อ ล้ม อัน ด้ว นี้ ย เราได้ไอ้ไว้วันนั้นวิ่งจนแบบจะเป็นลมอ่ะวิ่งแบบ ไว้อะตัวไว้อะ ไว้แล้วก็วิ่งมาแล้วก็ ก็วิ่งมาท่า แล้วก็ แพรเนาะ ใช่ใช่ มันไกลมากเลย มันถ่ายหลายรอบใช่แล้วก็มาแบบนี้แบบพี่อ๊อฟขอคัดก่อนครับไม่ไหวผมมือชาปากผมชาตัวผมชาไปหมดแล้วถ่ายไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องเบรกกองก่อน ชอบ แต่ก็กลายเป็นชีพเหมือนกันนะเพราะว่านี่ก็สงสัยว่ามันจำเป็นขนาดไหนกับการต้องวิ่งไปถึงท่าแพคือมันวิ่งออกมาหน้าถนน คือมันวิ่งออก ไม่ถ้าไหน ไม่มึงอย่าไปอิงตามหลักความจริงดิ ต้องไม่อิงตามหลัก ใช่แต่หมายถึงว่าคือมันสวยดี เพราะว่า มันสามารถ สวยดี แค่นั้นเลยใช่ไหม เพราะว่ามันรู้แผนผังไงแต่กูเนี่ยกูไม่รู้แผนผัง เราไม่รู้ เพราะว่าอีร้านที่มันกินกันอยู่ ใช่ ติดกับท่าแพก็ได้ ใช่ ก็เลยเลือกท่าแพวิ่งมาลงท่าแพมันจะสวยก เมือง ว่า ยังไงกูลงมาเชียงใหม่กูต้องถ่ายแลนด์มาร์คที่ลงมาในเมื ว่า อง มันวิ่ง ขนา จาก ด สะพาน นั้น นวรัตน์อะวิ่งมาเรื่อยๆอ๋อตอนแรกอะเนี่ย
ซีนเนี้ยจะเกิดที่ไหนสะพานดากันดา สะพานเหล็ก สะพานเหล็ก เราไปเรื่องสะพานเหล็ก แต่ไม่ใช่โนถ้าสะพานเหล็กอะ สิ่งมัน ปุ๊บ พิสูจน์ เนี่ยในแง่การถ่ายทำเนี่ยเราต้องขอเขตแล้ว อ๋อ การตั้งกล้องจะต้องไปตั้งอยู่ในร้านเหล้าสักร้านหนึง อืม ซึ่งค่าโลเคชั่นมันแพงมากอะไรอย่างเงี้ย อืม บวกลบคูณหารแล้วอะแล้ววันนั้น แพ อะ งดีกว่า ถ่าย ถ่ายจบ 6 โล วันนั้นนะมูฟ6 โลในตัวเชียงรายเชียงใหม่ทั้งหมดอะคือแบบโอ้โหวินาศมากเลยเนี่ย อ่ะ แต่ เป็น คนเชี่ย ใครมีชี้อะไรอีก แล้วตอนเนี้ยเอฟเฟกต์อะก็จะเป็นเสียงแบบกูขอชี้อีโจ้เนี้ย ทำไมอะ รู้สึกว่าคนเนี้ยโจ้จริงจังเป็นการดูรีแอคแล้วรีแคปอีโจ้ดูเต็มจริงจัง มีอะไรเครียดมาเหรอ ไม่คือพอฉันเจอฟีดแบ็กฉันรู้สึกเราทำอันนี้เพื่อที่เราจะสามารถบอกอะไรที่เราคิดกับงานของเพื่อนเราได้จริงๆและเราพูดจริงเราก็ไม่ได้กักเลยเรารู้สึกแล้วเรารู้สึกเราชอบนะน่าจะเป็นงานของเธอที่เราชอบที่สุด เย้ แหมก็ที่บอกโจ้อะตอนที่ทำอะมึงกูรู้สึกว่านี่เป็นงานแบบจิตวิญญาณนี่ใช่ป่ะแต่จะบอกอยู่เสมอว่ามันรู้สึกเหมือนตอนที่ทำตอนเรื่องแรกที่ทำเชงเม้งเนี่ยมันคืองานที่มันดูดเราเข้าไปทั้งตัวกินหลับนอนตื่นอ่ะเราต้องอยู่ แต่ กับ ผลมั มัน น ออกมาดีนะ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราเจอคำอะไรต่างๆที่แบบอย่างที่เราอ่านเจอคำว่าเชยเล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราดีเฟนต์เพราะว่าเราไม่เห็นด้วย แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขานะเพราะ มันเกิดขึ้นได้นะแต่นี่ก็บอกน้องๆอยู่ตลอดว่าพอมันพับบิกไปแล้วอะมันเป็นหน้าที่คนดูหมดเลยเว้ยไม่ว่าจะเจอสิ่งที่ชอบไม่ชอบเขาจะแบบโอ้โหแบบไม่ชอบเลยอะไรก็ตามแต่ ซึ่งเข้าใจ มันเป็นสิทธิ์เขาเพราะอะไรเรายังไม่ชอบในงานบางงานที่นำเสนอออกมาเหมือนกันมันเป็น บางคนอาจจะชอบแต่เราอาจจะไม่ชอบก็ได้ แล้วสุดท้ายงานนั้นเขาตั้งใจน้อยกว่าเราหรอก็ไม่งานนั้นเราเชื่อว่าทุกงานคนตั้งใจสุดชีวิตเหมือนกันแต่มันก็ออกมาแบบมันเหมือนกับข้าวจานหนึ่งอ่ะนะแล้วแต่คนกินแล้วชอบ ผัด ร กะ ส เพ ไหน ราอ่ะ ซึ่งเรามองว่ามิกเล่นดีบางคนก็อาจจะมองว่ามิกเล่นไม่ดี มันแล้วแต่คน มีใครจะชี้ได้อีกแล้ว คือเราเห็นว่าซีนที่หัวหน้าแอบถ่ายอ่ะกับรูปที่อยู่ในกล้อง อ๋อ มันดูเป็นคนละมุม อง กัน ศาใช่ไหม องศานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นิดหน่อย แบบเพราะตอนแรกเราคิดว่าเป็นรูปด้านหลังด้วยซ้ำ ตอนที่วิ่งมาจากร้านเหล้าวิ่งหนีนักเลงอ่ะตัวละครไว้มันมีของมาด้วยปะ ไม่มีไว้โรงแรมแล้ว เอาวันแรกแล้ว โรงแรมแล้วมี ชี้กันละเอียด ชอบความพยายาม ชี้กันละเอียดมากเลยอ่ะ ไม่ จ ใช่ ริง คอนติเนียเลย เราชีพพ่อเลี้ยงเป็นพอที่เราไม่สนใจเท่าไหร่เราพูดจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าเราอินไปกับไอ้นี่ ในฐานะคนไม่ได้อ่านนิยายพี่ ในฐานะคนไม่อ่าน มัน นิยายเว้ย ใช่ไหม เพราะเราไม่รู้ มี พ่อเลี้ยงใช่ไหม ไม่แล้วก็แบบเรายังรู้สึกแบบว่าเสื้อที่พ่อเลี้ยงใส่กับเสื้อที่ครูเทียนใส่อะมันก็ดูเป็นแบบตัวแม่เหมือนกันเกลียดอะคือแบบว่าคือแบบว่า See you at the tent มันสุดจริง ไม่เพราะตอนเนี้ยเราซื้อและเราโฟกัสกับความสัมพันธ์ของสองคนเอาพูดจริงๆนะต่อให้เรื่องนี้สมมติว่ามันไม่มีพอร์ตพ่อเลี้ยงอันนั้นขึ้นมาแล้วเราต้องดูอีสองนี้มันจีบไปเรื่อยๆเราก็ดูนะเราจะพูดอย่างนี้คือตอนแรกตั้งใจจะมาชี้เพราะว่าเหมือนแบบ ป่วยกันไปเยอะแล้ว เดี๋ยวก็ชมเดี๋ยวก็ชมดูกี่ EP ก็ชื่นชมเงี้ยแต่ EP เนี้ยมันสนุกอย่างที่บอกไงแล้วมันดีเลยแล้วมันทำให้เราแบบเพลิดเพลินไปเรื่อยๆแล้วก็แบบพอคิดว่ากูต้องชี้เงี้ยกูจะชี้อะไรวะมันส เนี่ย นุ มึ ก งตั้งกฎ ก็ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็น แต่สำหรับเราชี้เรื่องหนึ่งในสายทุกคนชอบอ่ะคืออีรถขับรถนั่นแหละแล้วก็เขาเรียกอะไรนะสกิลคือสำหรับเรามันก็ดึงสายตาเราอยู่ดีเลยนะเราก็จะรู้สึกอยู่ดีว่าเราไม่ชอบเลยเราไม่ชอบเลยเวลาที่ใช้ฉากในรถแล้วต้องใช้บูสกรีนอะไรอย่างเงี้ย เราชื่นชมว่าถ้าเทียบกับละครที่ผ่านตาไปช่วงนี้ทั้งหมดอ่ะนี่คือเนียนนะโอเค หลังจากที่เราปล่อยกันมา 4 EP EP ที่ 5 เดี๋ยวเราจะลองหยิบคอมเมนต์ที่เราชื่นชอบหรือเราอยากตอบแล้วกันใครชอบอันไหนพิเศษก็หยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้พวกเราขออนุญาตเป็นตัวแทนและขอบคุณทุกคนที่ Subscribe แล้วก็ชมด้วยนะครับอันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณที่ติดตาม 2,000 กว่า 2 ล้านคน เราชอบที่บอกว่าตอนแรกเห็นว่าพี่ผู้ชายมานั่งดูซีรีส์ว่า ไม่ได้คอมเมนต์นะ ซึ่งมีหลายรอบมากที่เป็นแบบนั้นเป็นตุ๊ดค่ะ เราว่าเราเป็นเกย์ว่ะ นี่ อาจจะคุยเรื่องนี้เหรอได้นะ ว่าใครเป็นอะไร โอ้เดี๋ยวเราจะเล่าว่าจริงๆเราเป็นตัวแต่เด็กแบบลืมตาก็พอรู้แล้วใช่ป่ะแต่ว่าพอไปมหาลัยเราก็แอบเป็นผู้ชายใช่ป่ะแล้วเราก็เป็นผู้ชายไป2 ปีปี 1 ปี 2แล้วเราก็มีเพื่อนผู้ชาย แล้ววันที่ปี 3เราเข้าไปเรียนการแสดงอัพแค่วิชาพอวันที่เราเป็นตุ๊ดเต็มตัวแล้วว่าเพื่อนผู้ชายมันเรียนอีกเองนะมันก็รู้เว้ยรู้ป่ะมันไปตอบกับเพื่อนเราว่าอะไรมึงไม่ต้องไปบอกมันนะว่ากูรู้แล้วปล่อยมันไป แต่ว่าก็ห่างกันไปเพราะว่าเราเรียนที่รังสิตมาเรียนกุลไทยมันเลยแยกกันไปโดยปริยายแต่แบบเราก็รู้สึกแบบเหมือนเพื่อนเสียใจเลยนะเราเป็นตุ๊ด ไม่
ไม่เหมือนตุนเลยเนาะตุนเขาโอเคเนาะ โอเค ตุนแบบ ตุนอยากรู้เลยว่าตกลงว่าตุนเป็นผู้ชายหรือเป็น ตุนเป็นผู้ชายตุนก็เพย์บอยตุนเขามีผู้หญิงอยู่ข้างๆเนาะในตอนอยู่กรุงเทพอะ คูณ XO อยากดูพี่คนทรายเล่นซีรีส์อีกค่ะ พี่เฟรม เฟรม จาก EP 3 ไม่กูว่าอีกอันหนึงชอบพี่เสื้อขาวกับพี่เสื้อเหลือง จิน อย่าลืมซื้อ อันนี้ อย่าลื ที่ ม บอก ซื้อ ว่าไม่อยากให้สคริปต์ผ่านเลื่อนอันนี้ก็แก้ไขแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวก็จะนั่งดูกันยาวๆไปเลยอะไรอย่างนี้ แล้ว เนาะ ก็แยกคลิปให้เลย แยกคลิป ครับผม อันหนึงที่คราวที่แล้วมีคนสงสัยกันเยอะก็คือซีนที่ไปแอบดูบ้านไปส่องไปฉายนั่นแหละก็มัน เล่า คือ หน่อย อะไร เล่าหน่อย จริงๆแล้วในนิยายอ่ะมันคือคืนหมาหอนนิยายเรื่องนี้เขียนเมื่อประมาณปี 58 เราคุยกับนักเขียนไว้ว่าเมื่อก่อนที่เขาเขียนเรื่องนี้รีเสิร์ชทั้งหมดมันมาก่อนปี 58 แล้วตอนนั้นน่ะคนพบว่ามันมีประเพณีอันนี้อยู่จริงก็คือตามข้อมูลที่เขาเล่าให้เราฟังมาเนาะว่ามันก็จะมีคืนก่อนแต่งงานเขาก็ให้เจ้าบ่าวเนี่ยออกไปในนั้นมันระบุว่าทำพิธีล้างมลทินโดยแม่ไม้ที่เลือกมาอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือชุดข้อมูลที่มันเคยมีมาแต่ดั้งเดิมแล้วเป็นความเชื่อทีนี้พอหลังจากปี 58 ที่เขาเขียนนิยายมาปรากฏว่าตอนที่ซีรีส์เรื่องนี้จะออกไปอ่ะก็มีคนที่เรียกมีความรู้เขาก็มาแนะนำว่าแบบเฮ้ยตอนนี้มันไม่มีแล้วนะประเพณีนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านิยายมันก็มีแล้วเราเขียนบทแล้วเราถ่ายไปหมดแล้วเราก็เลยแบบทำยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้องค์ประกอบความสนุกของซีนนี้มันยังอยู่ให้มันครบรสอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องตัดทอนไดอะล็อกบางอันออกที่มันพูดว่าอันเนี้ยคืออะไรทำอะไรเกิดอะไรขึ้นออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูงงสำหรับชาวต่างชาติบางคนที่แบบว่างงว่าเอ้ยมันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้พื้นที่ตรงนี้พูดแล้วกันก็เป็นความรับผิดชอบของเราที่ถ้ารู้ว่าข้อมูลนี้มันอาจจะไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็อันไหนที่มันจะหมิ่นเมย์ในการที่จะแบบไปพูดเรื่องข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องเป๊ะๆอะไรเงี้ยก็เลยชิปออกไปน้ำลายไหล และนี่คือคุณออฟนพนัทครับ ใช่อันนี้แหละ มีคอมเมนต์ไหนอีกปะถ้าไม่มีฉันจะไปเวียนเทียนแล้ว เอา ไม่ทันละทันเหรอทัน ขอบคุณคอมเมนต์ต่างชาติสำหรับเรา คุณทำซับคุณหน่อย So we're gonna let actually it's kind of like great that you guys watch it from overseas and enjoy us. So just waiting for him to do the back translation. And thank you for all of your participate. And please subscribe for our channel, click like, click shares, and then we can get support from you guys too. yes และนี่คือพี่น็อตครับที่สุดแล้วก็มีคนพูดภาษาอังกฤษคล่องที่สุดมาอยู่กับ ซา เรา ลัมซาลัมเตริมากาซี แปลว่าอะไร เอาตัวประเท เดี๋ยว ศ งานที่กำลังจะมีของโจอะไรฝาก มาฟังงาน กำลังจะมีซีรีส์ ขายของ ชื่อเรื่องว่า Love Pharmacy ร้านยารักษารักออนที่ bugaboo.tv นะครับแอปพลิเคชันก็เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้สนุกสนาน ทีนี้พูดขี้ได้ จริง ออน BNK ขี้อ่ะ ขี้หรือปวดขี้ ใช่มี7 ตอนตอนละ 7 ตอน 30 ประมาณ 30 นาที ทุกวันอังคาร1 ทุ่มครึ่งเก่งมาก แล้วก็ใกล้จะเปิดกล้อง The Player แต่เพลเยอร์ชื่อว่าอะไรนะ รักเป็นเล่นตา เป็นเล่นตา พอพูดถึงตรงเนี้ยก็อยากพูดคำหนึ่ง ว่า เอาบทมาเร็ว เราควงงานกันในรายการนี้เลยเหรอ ๆ ใช่ออกเนี่ยยังไม่ส่งบทครับ โอเค ฝากด้วยได้ปะเมษายนนะคะ ครับ ซิงเกิลแรกอย่างเป็นทางการของฉันภายใต้ Under Tero Music นะคะ เย้น้องนุ้ยนี่คือน้องนุ้ย พี่เฟรม พี่เต้นฝากผลงานค่ะ อ๋อ เรามีโชตอรี่นะครับ ใช่ อันนี้จะพูดอยู่ว่าเป็น ของเรา จริงๆเป็นเพจของกลุ่มพวกเรานะทั้งหมดที่ดูแลโดยพี่เฟรมในนั้นมันก็จะว่าด้วยเรื่อง ความหลากหลายทางเพศ ครับผม นะแล้วก็พูดเรื่องแบบมุมมองต่างๆ ที่มันไม่อยู่ในขนบซะทีเดียว ครับผม ในสื่อบันเทิงในหนังสือในหนังในซีรีส์ใดๆก็ตามที่เราจะหยิบมาพูด ความหลากหลายทางเพศรอบโลกนะครับ ใช่ ครับผม ที่เล่าอยู่บนสื่อบันเทิง Facebook.com เพจของพวกเราแล้วพี่เฟรมก็มีเพจมนุษย์ดูหนังปะ ใช่มาดูหนัง ใช่ ด้วย ครับ เป็นพอดแคสต์คุยเรื่องหนังกับน้องเคนจิวสิงห์นะครับ ซึ่งเคนจิเล่นเรื่องอะไร นับสิบจุด เราขายกันเก่งมาก อาจจะเรื่องอาจจะมีไลฟ์ของพวกเราในทอทอรี่ด้วย ใช่อยากคุยเปล่าก็ไม่รู้เราก็คิดว่าคงมีคนแบบอยากคุยกับต้องมีอ่ะเนาะ ใช่ กันสดๆ ไว้ถามตอบ ใช่ ว่าคนนี้มีผัวหรือยังคนนี้อะไรประเภทนั้น ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว จ เนาะ ริงๆก็อยากให้ฟีดแบ็กมาด้วยว่าการที่เราแยก อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย รีแคปอย่างเงี้ย ฟีดแบ็กมาได้ทุกอย่าง ใช่จ้ะใช่ชอบให้ ปรับ ชอ ทุ บ กอย่างให้ ขอบคุณทุกคนมากนะ แล้วก็เราก็พร้อมที่จะรอแบบสินค้าอะไรแบบเนี้ยมาตั้งอยู่ตรงนี้ด้วย ให้หนูใส่ไว้บนหัวตลอดเลยก็ได้ ใช่